นับเป็นใช่ไหมครับนับเป็นเนาะเดี๋ยวเราจะนับจาก10ลงมาก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะนับจาก10ลงมาก่อนนะครับแล้วก็10 9 8